เย้ทีนะครับก็คือให้ทางประตูด้านขวามือกับให้ทางด้านบนนะครับที่เป็นกระจกครับครับ
มาเร็วเขาบอกไม่ให้เหรอเขาบอกเหรอ
ร้องคนนี้ตัวไว้ครับตั้งหาได้เลยครับผม